สีต้นเบาเผ็ดมันอ้อนหนูเหรอ นอนตักสิตัก นางตาสีตัด ตัวหนึ่งจะหอม แต่มันมีไล่ก่อนมันมีไม่ให้เลียก็เลยไปนั่งเฝ้าอยู่ข้างหลังก็เลยมีแค่ตัวนี้มานอนหนุนตักสิตัดอยู่ ดูสีดำมันชื่ออะไร ชื่ออีกานี่ค่ะมันน่ารักเนาะลามันเนี่ยระวัง มันกระโดดใส่หนูเด้มัดนะเห็ดอย่างมันเลยฟันแหลมคมเบิ่งเนี่ยอย่าไปเห็ดมันสิกัดหนูนะฟันแหลมคมมันสิกัดหนูเบิ่งมันด่าระวังอย่าให้มันกัดเด้อครับที่มันติดฟันมันอยู่นั่นแหละหนูห้ามให้มันเลียปากแล้วก็ห้ามให้มันกัดหนูเด้อเข้าใจบ่เข้าใจครับห้ามให้มันเลียปากเด้อครับเข้าใจบ่อีกะยินดีเลยมันจะเป็นโรคมันจะป่วยมันทำเล่นดีกับใครในเช้านี้ชื่อมากเลยแม่ครับต้องไปซื้อเอาต้องไปซื้อเอาพี่ชี้เอานี่ในโลตัสเลยนะครับเดี๋ยวแม่พาไป